สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องกองปลายสู้ผู้สุคนค่ะสวัสดีตอนเช้าๆของวันพฤหัสแต่พี่น้องโอ้ no ว้าวพี่น้องเอ้ยล้มถักล้มแนวพวกแนวทั้งขยะอยู่ละนี้ละนอนพี่น้องอันไฟดับค่ะตอนนี้จะไปหาคอฟฟี่กันมาดื่มไฟดับเบิ่งถังขยะเด้อพี่น้องเบิ่งถังขยะพี่น้องละนี้ละนาดทั้งขยะปิวไปโอ้ยตายอีพลอยอีเมียฝุ่นทั้งขยะพี่น้องโอ้ยเบิ่งรถถังเบิ่งขยะพี่น้องปิวว่อนเต็มไปหมดเลยพุ่นลมพัดพี่น้องลมพัดทั้งขยะโอ้ my god Big deep blew over the garbage can. I know right Put that in the glove box. big dealเบิ่งทั้งขยะก่อนละเด้ละนาดพี่น้องลมมันแห้ง See people driving around, going past the house there, you know. I just saw Radi come back home Larry Yeah. I think they went now to get coffee อ่ะเราจะไปตามล่าหาคอฟฟี่กันนะคะ Coffee is life. Coffee is my husband life โอ้ยมึงถังขยะพี่น้องมึงถังขยะไว้เด้อน่ะเอ้ยถังขยะปิวว่อนเลยพี่น้องบางถังขยะเด้อพี่น้องคุณ Seatbelt on. ท้องถนนไม่มีใครบนท้องถนนเลยเงียบกริบเลยไฟฟ้าดับค่ะไฟฟ้าดับทับเมืองบ้านเมืองนี่นะคะแต่ฝนตกหรือว่าลมหน่อยเขาจะปิดไฟโอ้ nobody take the trash can now except our street no one man There are birds ว้าวนกอะไรไม่รู้นกขาว having fun. ๆ yeah they like the rain น้ำท่วมอันนี้พี่น้องนี่น้ำทะเลนะคะอันนี้คือทะเลนะคะเนี่ยข้างรอบบ้านนี่น้ำทะเลหมดเลยนะมันเป็นเบย์นะคะข้างหลังตาเนี่ยเป็นเบย์น้ำทะเลลึกยาวไปถึงนนเม็กซิโกเม็กซิโกนั่นประเทศเม็กซิโกเหมือนเด้อพี่น้องลมแรงปกติในเวลานี้พี่น้องรถจะติดมากรถจะเยอะมากครับพี่น้องแต่มื้อนี้นะคะมีอยู่ 2-3 คันเนี่ยแม่งวิ่งรถเนี่ยถนนแทบโล่งเลยพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกไงคนเขาไม่ให้คนไปทำงานกันเพราะว่ามันเป็นเขาบอกว่าเฮอริเคนตามข่าวนะเขาบอกว่ามันจะรุนแรงว่าสั้นเขาก็สั่งคนหยุดงานโรงเรียนหยุดเบิ่งพี่น้องนะผู้คนกับมันหยองมันแยงพี่น้องเลยปกตินะถ้าออกมาเวลา8 โมงเช้าอย่างนี้โอ้โหรถนี่ติดแนบเลยเราจะมาตามล่าหาดังกินโดนัทกันนะคะโทษแล้วโทษอีกพี่น้องเขาจะว่ารับสายเราก็เลยตัดสินใจขับรถออกมาจากบ้านประมาณไม่ถึง5 นาทีดังกินโดนัทอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะว่าเขาจะเปิดไหมเดี๋ยวมาดูกัน Is it another fee? I don't think. โชคดีเรามีเบอร์เกอร์คิงอยู่ข้างบ้านดังกินโดนัทอยู่ข้างบ้านแต่ไม่เปิดโชคดีเรามีเบอร์เกอร์คิงมีอนัตช้อยเราก็เลยโชคดีไปนะคะพี่น้องโอ้ยพี่น้องคนคอฟฟี่นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะสำหรับไม่ว่าคนไทยคนทั่วโลกพี่น้องตื่นมาเขาจงดื่มคอฟฟี่แต่ปูนาเป็นคนไม่ดื่มคอฟฟี่นะคะอันนี้คนข้างบ้านนี่พี่น้องเพื่อนบ้านนะคะคนนี้แปลกนะคะฝั่งนี้ไฟติดหมดเลยแต่ฝั่งโน้นไฟไม่ติดค่ะใกล้แล้วใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ Cream and sugar and ketchup. We don't have any cream. No cream? Okay. It's okay we get it home There you go. โ
เราจ่ายเงินกันตรงนั้นนะคะ Good morning. Next window. See, she left. She didn't pick up her food. She didn't pick up her food. She left. ask them Two large coffees. Very good. Thank you. โอ้ว้าว too large coffee Thank you. thank you ma'am โอ้ได้อาหารเช้าแล้วนะคะ Maybe they just gave it to her there at that window. I don't know. It was weird. อืมโอเค Fucking just hauled ass. โอ้หอมมากหอมมากนี่รถไฟฟ้ามาแล้วค่ะ รถไฟฟ้ามาแล้วเพราะว่าฟังบ้านปูนะบ่มีไฟฟ้าเลยพี่น้อง ไฟฟ้าดับเนี่ยรถไฟฟ้ามาแล้วเนี่ย I think so that I think we got a problem เนี่ยเพราะว่าฟังนั่นบ่มีไฟฟ้าเลย ดับเงียบเลย Oh, street lights are working. ไฟฟ้าเข้ามาซ่อมไฟฟ้าเพราะว่ารถไฟฟ้ามาตั้ง2 คันนะคะถนนสายบ้านปูนาไม่มีไฟเลยไฟเงียบเลยขาดการติดต่อแต่ว่าข้างนอกไฟติดเลยฝั่งนี้โอ้ยหอมพี่น้องหอมเบรคฟาสต์กินนิดsmell so good Oh my honey have 2 giant coffee I'm happy now. โอ้เลยนั่นพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไฟทางนี้จะบ่มีค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้มันติดกับน้ำทุกครั้งเวลาเกิดพายุอันไต่ไซโคลสอโคนมาฝั่งนี้เขาจะปิดเพราะว่ามันติดกับน้ำบ่เข้าใจคือกันถ้าฝั่งไหนติดกับน้ำไม่มีไฟเลยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยใครอยู่ติดน้ำเขาไม่เปิดไฟให้เลยหลายขนาดพี่น้องไปบังนกพี่น้องทั้งนกทั้งเป็ด They love this shit. ว้าว they love the weather อาหารเช้ากับพี่น้อง ที่ไปซื้อมาจากเบอร์เกอร์คิงบ่มีไฟเลยพี่น้องต้องใส่เทียนพี่น้องค่ะต้องใส่เทียนนะคะ ตอนนี้ใส่เทียนอยู่นะคะใส่เทียนอยู่ นี่ค่ะ อาหารเช้าตอนนี้นะคะมานั่งอยู่ข้างหลังบ้านกันเพราะว่าบ่มีไฟพี่น้องคือในอเมริกานี่ดีอย่างครับถ้าเกิดพายุหรือว่าจะมีพายุเข้านี่ทางการเขาจะเตือนแล้วก็เขาจะป้องกันอย่างแบบปลอดภัยต่อประชาชนนะพี่น้องเขาจะเตือนไม่ให้ประชาชนถ้าใครบ้านติดน้ำเนี่ยเขารู้ว่าฝนจะตกหนักแล้วก็จะมีพายุเข้าเนี่ยเขาจะตัดไฟทันทีเขาจะบ่มีไฟใส่เลยพี่น้องเขาจะเตือนล่วงหน้าคือการป้องกันของเขานี่มันแบบว่าเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนพี่น้องเขาจะบ่อยปะละเลยนะคะเขาจะเตือนแบบเตือนแล้วเตือนอีกแล้วก็ถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะตัดไฟทันทีเพื่อความปลอดภัยของเนี่ยปุณณะสามีก็มานั่งอยู่ข้างนอกไงรอพี่น้องฝนมาเด้อค่ะพี่น้องกูนะจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งหลังบ้านกูนะอันนี้จะเป็นห้องออฟฟิศแต่ว่าอันจริงๆมันเป็นห้องนอนแหละพี่น้องแต่ว่าสามีเพิ่นมาเห็นออฟฟิศมาเบิ่งพี่น้องต้นบักฮุ่งข่อยมันสิเป็นยังไงโอ้ยบ่อยากเปิดประตูออกไปพี่น้องฝนก็ยังตกพี่น้องโอ้ยน้ำท่วมเด้อพี่น้องโอ้ยโชคดีต้นบักฮุ่งเมื่อวานเอาเสือกไปมัดต้นบักฮุ่งไว้กับต้นเสาหัวนี่พี่น้องดีคิดได้เมื่อวานนี่
ทั้งหลวงพี่น้องเห็นบ่อันกองที่มันข้างกันอยู่มันหลวงออกมาล้มผาดพี่น้องยังตกอยู่ตัวหนึงอันไฟฟ้าเพิ่งมาจ้ะปูนะบ่มีไฟฟ้าใส่ละอันโอ้ยตั้งแต่อันตอนดึกๆเมื่อคืนนี่มันเพิ่งมามื้อกี้เนี่ยตอนมาตอน 11 โมงพี่น้องนี่แหละค่ะสภาพอากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่อันเขาบอกว่ามันจะรุนแรงแต่ว่าโชคดีอีกแล้วพี่น้องโชคดีอีกแล้วมันบ่รุนแรงกับพายุนิโคเนี่ยมันก็ยังมีลมมีฝนตกอยู่ปล่อยๆอยู่น้ำก็บ่ค่อยขึ้นดอกพี่น้องน้ำทะเลก็บ่หนุนมาปานใดบ่ค่อยขึ้นปานใดพี่น้องนี่ค่ะมารายงานสภาพอากาศเด้อพี่น้องเด้อฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ค่ะนี่พยากรณ์อากาศพี่น้องคืออเมริกาเนี่ยเขาจะดีอย่างเวลาเกิดพายุหรืออย่างนี้พยากรณ์อากาศเขาจะรายงานตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเขาจะให้คนเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ติดกับน้ำเลยเนี่ยเขาจะทำการถ้าเกิดแบบว่าเขากลัวน้ำฉับพลันเนี่ยเขาจะปิดไฟทันทีเขาจะไม่ให้คนใช้ไฟนะคะเพราะว่ามันอันตรายนะคะเกิดน้ำท่วมฉับพลันมาคนเสียชีวิตนี่มันเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของอันประชาชนพี่น้องมันดีมากเลยคนอันในประเทศอเมริกาความปลอดภัยนี้เขามีมาตรการไปความปลอดภัยสูงมากนะคะนี่ค่ะสภาพอากาศอยู่ข้างนอกบ้านของคุณน้านะคะก็ยังลมอยู่พี่น้องโอ้ยยังลมแห้งอยู่เลยพี่น้องลมแห้งคักแต่พี่น้องนั่นเขาบอกว่า5 โมง 6 โมงเย็นพี่น้องยังประมาณพุ่นละลมจังสิไปว่าสั่นฝนจังสิหยุดว่าสั่นหรืออาจจะเป็นอันถึงเที่ยงคืนว่าสั่นเขายังบ่แน่บ่นอนว่าสั่นโอ้โหถ้าแบบนี้เป็นว่าน้ำท่วมแน่เลยน้ำต้องท่วมขังแน่น้อยนะพี่น้องชิมป๊อปคอร์นไปพี่น้องป๊อปคอร์นแล้วก็ชมบรรยากาศฝนตกนะคะอยู่หลังบ้านเนี่ยดูทีวีไปด้วยนะคะนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตหลังเกษียณอยู่กันยัง4 พี่น้อง2 ตายายวันไหนไม่มีงานไปทำความสะอาดบ้านเช่าก็เนี่ยพากันนั่งอยู่4 พี่น้องมอแม่กันพี่น้อง2 ตายายอยู่กันยัง4 2 คนซุมือพี่น้องบางเทื่อก็ออกไปช้อปปิ้งบางเทื่อก็ออกไปหาเลาะกันพี่น้องชีวิตวัยเกษียณนะคะโอ้ยปรับคอนเซ็ปต์เสียพี่น้องทุงเดียวนะเนี่ยได้ถังเบิ่มเลยตอนนี้พายุก็เริ่มพัดผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าลมก็ยังแรงอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะพวกเนี่ยยังเสียงลมวิวพี่น้องอันเครื่องบินก็เริ่มแล่นนะคะเพราะว่าตอนเช้าๆเขาจะบ่ให้เครื่องบินแล่นตอนนี้เครื่องบินก็เริ่มเทคออฟกันแล้วพี่น้องพวกพี่น้องก็ยังล้มอยู่ได้พี่น้องเบิ่งนึงนะยังล้มบ่อยอยู่เบิ่งเสียงล้มนะพี่น้องเสียงล้มอันถังอยู่หลังบ้านดีนะมันบ่ตกพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งถังอยู่หลังบ้านมันล่วงลงมาพี่น้องโอ้ยต้นบักกะถินหักงาบักกะถินหักถังอยู่หลังบ้านพี่น้องดีนะมันบ่ตกลงเรือพี่น้องเพิ่นเอาข้างกันนะโบนะกับจังนี่เอาข้างกันไป2 สั้นมันตกลงมาฝั่งนี่พี่น้องดีนะมันบ่ตกลงเรือเพิ่นดีนะบ่ตกลงในน้ำพี่น้องหายไปเลยเนี่ยน่ะอันต้นบักคุ้งที่ปูนะอันหมู่บ้านนี่ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าอันในข่าวนะว่าเขาเจ้าว่าลมสิแห้งว่าซั่นปูนะก็เลยไปหาเสือกมาผูกไว้พี่น้องไว้นี่เบิ่งเสือกมาขึงไว้นี่เขาเนี่ยขึงเสือกไว้บักคุ้งก็เลยบ่มีปัญหาต้นบักคุ้งขึงไว้โอ้ยจะมันดียังว่าตัดสินใจขึงหมู่บ้านตอนค่ำๆกลับมาจากทำความสะอาดบ้านเปล่ามาขึงไว้บางพี่น้องน้ำท่วมต้นบักม่วงข่อยท่วมเห็นบ่พี่น้องน้ำท่วมพี่น้องเพราะว่าน่าอยู่มันเป็นหมู่บ้านที่มันเป็นป่าโกงกลางพี่น้องที่นี่เขาจะมาขุดดินทับถมมาสร้างหมู่บ้านน้ำมันตื้นต้นหมอกต้นไม้ล่มละเนระนาดพี่น้องต้นบักพริกข่อยก็ล่มต้นบักฮุงล่มโอ้ยบางต้นบักพริกข่อยพี่น้องบางต้น
บักพริกข่อยล่มเนี่ยห่วยบักพริกกำลังสิโดกต้นบักคุ้มก็ล่มบาดเอ้าเฮ้ยเนาะเนี่ยต้นบักคุ้มข่อยต้มผักกำลังสิเป็นหน่วยพวกพี่น้องเฮ้ยเนาะจะเนี่ยบักคุ้มข่อยล่มพี่น้องต้นบักคุ้มข่อยล่มต้นนี่ล้มพี่น้องล้มคักล้มแน่สิไปหาอย่างมาตอกแบบล้มเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยตายต้นบอกหูข่อยล้มแบบนี้ละหน้าเลยต้นนี่ก็ล้มมาดังนี้อยู่เลยเนี่ยมันล้มแห้งที่ละแล้วสิไปหาโอ้ยพี่น้องล้มแห้งขนาดเก็บผักอันนี้สิเก็บผักอันโหระพาสิเป็นหนึ่งบักหอยพี่น้องได้บักหอยอันหอยแมลงภู่มาไว้แล้วสิเป็นหนึ่งบักหอยเก็บไรก็สวยเบิดกับพี่น้องโหระพาเนี่ยสิเป็นหนึ่งบักหอยโอ้ยแม่นเนาะล้มเกิดพี่น้องหนาวเขาบอกว่ามื้ออื่นอากาศสิหนาวว่าสั่นOh my God, my plan. Lay down on the floor. Yeah. Too windy. Yeah, it is. Too windy. บังเด้อค่ะพี่น้องอันหมู่บ้านปู่น่าไปซื้อบอกหวยมาพี่น้องไปใส่แมงผู้มาหวานซื้อผิดว่ามันอันเขาว่าท่านได้ปรุงอีหยังเนี่ยเขาปรุงให้เรียบร้อยหมดล่ะเขาใส่กระเทียมใส่เนยให้เรียบร้อยแล้วมันบ่แม่นหอยฮ้อนแลนด์แต่หอยฮ้อนแลนด์น่ะมันจะใหญ่อันนี้หอยบ่แม่นหอยฮ้อนแลนด์อันนี้หอยน้อยเนี่ยเขาปรุงให้เรียบร้อยพี่น้องเขาใส่กระเทียมใส่เนยให้เรียบร้อยโตใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นกากใหญ่ๆสิกิน 2-3 โตก็อิ่มมาจากหอยมาจากนิวซีแลนด์มันโตใหญ่ใส่โหระพาเข้าไปเห็นไหมนะอร่อยเลยขอบอกเลยนี่ไงพี่น้องมันเด้อพี่น้องโว้ยใส่โหระพาเข้าไปกินนี่หอมพี่น้องบอกหอยก่อยน่ากินมากเดี๋ยวลองชิมน้ำดูสิอร่อยมากว้าวรสชาติอร่อยมากสุดยอดมาค่ะมาเบิงอมหอยเด้อค่ะเด้ออมหอยแมลงภู่เด้อพี่น้องอมหอยใส่ใบกะเพราเด้อพี่น้องอมหอยแมลงภู่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องค่ะเป็นพี่น้องเป็นตาแซ่บเด้อค่ะอมหอยหอยมะแรงภู่เด้อค่ะพี่น้องนี่พวกนี้พี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บว่าพี่น้องเนี่ยใส่ใบโหระพาใบหอยมาใบอันนั้นพี่น้องใบโหระพาแต่ว่าแบบใส่ทั้งต้นเลยพี่น้องโหระพาแบบไม่ต้องเด็ดเลยค่ะโยนเทแบบทั้งต้นเลยพี่น้องอบในตัวนะคะบางพี่น้องอมหอยไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะเทสน้ำเสียดายมัน
แซ่บพี่น้องแซ่บเบิ่งกับพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่หอยแมงผู้นะคะมาไปกินข้าวน้ำกันกับพี่น้อง